yes ปลาแดงพี่น้องเฮ้ได้แล้วแต่น้ำอิดได้สาวครึ่งพี่น้องคิปเปอร์พามาตึกเบ็ดอากาศวันนี้หนาวหลายวันนี้แต่ว่าเป็นมื้อวันพักก็เลยมาน้ำก็แห้งเห็นไหมพี่น้องแถวน้ำแห้งลงหลายนกมาหาเรากินปลาเอาแล้ว fish on fish on ดึงแห้งเลยปลาแดงพี่น้องโอ้ yes come on right come on man this guy have big muscle man come on baby you done okay all right
Look at that พี่น้องตัวที่สองพี่น้องโอ้ what the heckแล้วพี่น้องแล้วรุด2 ตัวนี้ตัวที่3ที่ได้อยู่ที่ตัวนี้2 ตัว Yes. Oh, yeah.21พี่น้องตัวนี้21 21พี่น้อง21งามสายงามสายสวยสายสวย
เอาเร็วbig one this one big one ยังไงนี่แหละพี่น้องตัวนี้น้ำแห้งๆที่ปลาแดงมันทีบลุงไปน้ำเลิกพี่น้องมันทีจึ้งอยู่น้ำมันแถวออยสเตอร์กับแถวหอยนางรมเนี่ยพี่น้องแถวนี้มันที่จะหอยนางรมมันถากมันซอกกินง่ายอยู่นี่เด้ตัวใหญ่ที่ตัวนี้โอ้ตัวใหญ่ละThis one giant, man. That, come on, man. Come on. Got big muscle, this guy. Come on, you done? Okay, you done. No way. Come on. Oh, come on. Nhảy lại. มันบ่ลงแนทพี่น้องyou know โตบักใหญ่เลย big one man look at it wow big this one let's see how big you areผิดเรื่องโอ้26 ครึ่งพี่น้องยังเอาได้อยู่บ่ให้ไกล28โอเคคีเปอร์ตัวนี้บ่มีจำเนี่ยบ่มีจำเบื้องนั้นก็บ่มีโอ้เบื้องนี้มีจำยังมีจำนะ
มันกินแล้วครับพี่น้องมันหักบ่เกินเลยเดี๋ยวจะหน่อยที่เปลี่ยนเหยื่อลองตัวนี้เบิ่งพี่น้องเหยื่อหน้าบ่กินพี่น้องที่ได้เปลี่ยนใส่เหยื่อพื้นเหยื่อหน้าน้ำนี่บ่กินเปลี่ยนใหม่เหยื่ออย่างลงพื้นตัวนี้หนาวหลายมื้อนี้พี่น้องเช้านี้30 กว่าองศาโอ้ว่ะออกรถมาเย็นอย่างนั้น30 องศาฟาเรนไฮต์เด้อพี่น้องเด้อโมเมนต์เซลเซียสโอ้ยอีกแล้วyesโอ้มันแห้งเลยนะป่านี่แห้งนี่ดิเด้ย้ำห้อนแห้งๆย้ำหนาวที่บ่ปั่นแล้วเหยื่อใส่มื้อนี้พี่น้อง
อู้ตุ้ยหลายงามหลายตัวนี้ตุ้ยดีแทกดูให้ปันใด22ครึ่งพี่น้อง22พี่น้อง22 22พี่น้องเขาสิปล่อยตัว26สิไปเนาะ26สเก็ตไปเอาตัว22ไว้เอาตัว22ไว้ตัวนี้มันหลายมันไปบอกแม่แพ้โรคแพ้ไข้นะพี่น้อง